มาจ้าวันนี้ก็มีกะเพราหมูกรอบนะคะยั่วๆเลยรอบดึกนะคะก็มีกะเพราหมูกรอบแล้วก็กะเพราทะเลนะคะนี่นะคะให้เยอะมากเลยนะคะ50 บาทแต่ว่าให้แบบจุกๆเลยนี่นะคะกะเพราหมูกรอบให้เยอะเต็มกล่องเลยเน้นต่อนเลยนะคะเนี่ยสุดยั่วๆให้เยอะมากนี่นะคะให้เยอะจริงกะเพราหมูกรอบเลือกเอาค่ะเอาไหนกะเพราปลาหมึกกะเพราทะเลนะคะกุ้งใหญ่นะคะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะยั่วๆเลยจ้านี่นะคะคุ้มค่าคุ้มราคานะคะเต็มกล่องมาชิมด้วยกันเลยจ้ะกะเพราหมูกรอบกับกะเพราทะเลให้เยอะเต็มกล่องเลยมากินด้วยกันนะคะอันนี้สั่งมา2 กล่องนะคะเพราะว่าหิวมากก็จะสั่งมากินนะคะโอเคก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเราก็จะพามากินแล้วก็พาเที่ยวแบบนี้นะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะแล้วเจอกันค่ะ